การรวมวัตถุ3มิติเข้าด้วยกันในโปรแกรม AutoCAD เมื่อเราต้องการรวมวัตถุเข้าด้วยกันเราสามารถใช้คำสั่งในการแก้ไขวัตถุอยู่ในกลุ่มของ Edit นะครับซึ่งจะมีคำสั่ง Union ปรากฏอยู่ที่นี่คำสั่ง Union จะเป็นการรวมวัตถุ3มิติเข้าด้วยกันให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันเป็นชิ้นเดียวกันซึ่งถ้าคลิกเลือกวัตถุที่หน้าจอตรงนี้จะแบ่งเป็นชิ้นที่1นะครับตรงนี้1ชิ้นนะ1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นนะครับตรงนี้จะมีวัตถุอยู่3ชิ้นวัตถุ3ชิ้นนี้แยกอิสระต่อกันนะฮะถ้าหากว่าเราย้ายวัตถุออกมานะครับแบบนี้อันนี้1ชิ้นอันนี้1ชิ้นนะครับก็จะเห็นนะฮะอันนี้ย้อนกลับมาถ้าเราต้องการจะรวมแค่ใช้คำสั่ง Union นะครับคลิกที่ Union แล้วคลิกเลือกวัตถุชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3หรือคลิกคลุมรวมทั้งหมดแล้ว Enter เพียงเท่านี้วัตถุก็จะกลายเป็นชิ้นเดียวกันนะครับไม่ว่าเราจะเคลื่อนที่ไปที่ไหนเขาก็จะไปด้วยกันนะฮะกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปทันทีนะครับอันนี้ก็คือคำสั่งการเชื่อมวัตถุในเบื้องต้นด้วยการใช้คำสั่ง Union ส่วนถ้าหากว่าเราต้องการจะสกัดหรือว่าตัดวัตถุด้วยวัตถุอีกชิ้นหนึ่งนะครับเช่นตรงนี้ถ้าหากว่าเรามีวัตถุอีกชิ้นหนึ่งเช่นเป็นการสร้างซิลินเดอร์ไว้ที่นี่นะครับเป็นการวางลงในตำแหน่งนี้ด้วยรัศมี 0.5 เลื่อนลงมาด้านล่าง 0.5 ตรงนี้จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับถ้าหากว่าต้องการจะเจาะวัตถุด้วยวัตถุ3มิติอีกชิ้นหนึ่งเราสามารถใช้คำสั่ง subtract บริเวณนี้นะครับคลิกที่ subtract เมื่อเข้าสู่คำสั่ง subtract ให้เลือกวัตถุตัวที่ถูกเจาะก็คือชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะครับหลังจากนั้นให้ enter แล้วไปคลิกวัตถุที่มาเจาะก็คือชิ้นเล็กแล้ว enter ก็จะเห็นว่าวัตถุนั้นได้ถูกเจาะลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะส่วนในการเจาะนั้นไม่จำเป็นว่าจะต้องเจาะครั้งละ1ตำแหน่ง1ชิ้นนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีวัตถุที่เราจะใช้เจาะกี่ชิ้นนั่นเองเช่นถ้าหากว่าเรามีวงกลมนะครับอยู่ตรงส่วนอื่นๆปรากฏอยู่เช่นบริเวณนี้นะฮะตรงนี้ขึ้นมาสัก 0.7 นะครับแล้วก็เลื่อนลงมา 0.25 นะครับตรงนี้1ชิ้นและมีอีกชิ้นหนึ่งอยู่บริเวณนี้นะครับเป็น 0.5 เลื่อนลง 0.5 นะครับตรงนี้จะเห็นว่ามีวัตถุ2ชิ้นนะครับเราจะทดลองเจาะก็คือใช้คำสั่ง subtract เลือกวัตถุเมื่อเข้าคำสั่งแล้วให้เลือกวัตถุที่ถูกเจาะนะครับแล้ว enter หลังจากนั้นจึงไปคลิกวัตถุที่มาเจาะชิ้นที่1ชิ้นที่2แล้ว enter นะครับเพียงเท่านี้เราก็จะมองเห็นลักษณะของวัตถุที่ถูกเจาะลงไปด้วยการใช้ subtract นะฮะในส่วนของคำสั่ง edit นี้ก็จะมีคำสั่งอยู่หลายตัวนะครับหลายชุดคำสั่งด้วยกันในบทนี้เราก็จะมาดูเรื่องของ union กับ subtract กันก่อนนะครับ